โชติกาจันทรงค่ะเช่นเคยค่ะรายการนี้เหมาะมากๆเลยสำหรับใครนะคะที่รักเครื่องเสียงรถยนต์เป็นชีวิตจิตใจและอยากจะอัปเดตไอเทมเจ๋งๆเรียกว่าผ่านทางเว็บไซต์นี้เลย www.audiomedia.net คลิกปุ๊บเจอหน้าช่อเอื้องพร้อมกับการอัปเดตไอเทมเจ๋งๆส่งตรงให้คุณถึงบ้านเลยค่ะเช่นเคยค่ะวันนี้นะคะเอื้องมีอีกหนึ่งไอเทมนำมาอัปเดตให้คุณได้รู้จักกันกับนี่เลย Maxma Mx-2500.D กับนี่เลยที่เขาเป็น Power Amp Class D Mono Box ค่ะสำหรับความสามารถเนี่ยนะคะเขาสามารถเชื่อมต่อกับลำโพง 12 นิ้วได้1คู่และความสามารถอีกอย่างนั่นก็คือ Bit Linkable Mono Box ค่ะที่สามารถเพิ่มพละกำลังได้ถึง 5,000 วัตต์กันเลยทีเดียวจะน่าสนใจขนาดไหนนั้นรูปลักษณ์หน้าตาจะหล่อขนาดไหนนั้นไปอัปเดตกันเลยดีกว่าค่ะมาดูทางด้านรูปลักษณ์และก็ความสามารถของ Maxma Mx-2500D กันบ้างค่ะเรียกว่าเป็น Power Amp Class D ที่มีตัวโครงสร้างหลักนั้นทำมาจากอลูมิเนียมขึ้นรูปทั้งตัวมีการซ้อร่องระบายความร้อนไว้เกือบรอบตัวพร้อมช่องขนาดเล็กที่มุมของด้านซ้ายขวาเพื่อการไหลเวียนของอากาศภายในเครื่องที่ดีและช่วยระบายความร้อนจากภายในเครื่องด้วยไปในตัวโดยเจ้า Mx-2500D ตัวนี้จะเลือกใช้สีโทนดำทั้งตัวซึ่งช่วยเสริมความดุได้ดีทีเดียวสำหรับขั้วต่อสายลำโพงและสายไฟนั้นถูกเลือกให้เป็นแบบ Gold Plate Screw บล็อกที่หุ้มด้วยฉนวนใสอย่างดีส่วนขั้วรับสัญญาณ Input และขั้วสำหรับ Bit Linkable นั้นจะเป็นสาย Gold Plate RCA Jack ค่ะพร้อมกันนี้ Mx-2500D ก็ยังมาด้วยความสามารถของ Power Amp Class D อย่างไม่มีตกหล่นโดดเด่นด้วยความสามารถของ Bit Linkable Mono Box หรือการบิดข้ามตัวที่ทำงานได้อย่างสมบูรณ์แบบกับระบบดิจิตอลเทคโนโลยีพร้อมกับติดตั้ง Low Pass Crossover ที่ปรับจูนได้อย่างต่อเนื่อง 35-250 Hz แล้วยังมีวงจร Subsonic Filter สำหรับป้องกันตัวซับไม่ให้ทำงานเกินตัว 10-50 Hz นอกจากนี้คนที่ต้องการความกระหึ่มของพลังเบสก็สามารถที่จะหันมาใช้ฟังก์ชันเบสบูสต์ซึ่งสำหรับปรับจูนได้อย่างต่อเนื่องเช่นกัน 0-9 เดซิเบลได้อีกต่างหากด้วยเรียกว่าครบเครื่องทีเดียวส่วนเรื่องของพละกำลังนั้น Mx-2500D พกมาให้ได้เล่นก็ไม่ใช่น้อยค่ะ 2,500 วัตต์แม็กซ์กันเลยทีเดียวก่อนหน้านี้นะคะไปชมภายนอกกันมาแล้วทีนี้มาดูภายในกันบ้างค่ะว่าเขาจะหล่อเหลาขนาดไหนสำหรับภายในแล้วเนี่ยนะคะเขามีขดลวดขนาดใหญ่บนการทลอยของภาคจ่ายไฟทั้งหมด4ชุดด้วยกันไปดูกันค่ะว่าเจ๋งกันจริงป่ะดูรูปลักษณ์ภายนอกกันไปแล้วนะคะมาถึงภายในกันบ้างค่ะการออกแบบวงจรภายในของ Mx-2500D มาในสไตล์ที่เรียกว่าแน่นปึ๊กทีเดียวโดยแผนวงจรหลักนั้นจะเลือกใช้แบบ PCB กัดลายหน้าเดียวเคลื่อนน้ำยาป้องกันลายวงจรอย่างดีผสมผสานกับแผงวงจร SMD ขนาดเล็กอีก2ชุดซึ่งเชื่อมติดกับแผง PCB ในแนวตั้งที่สะดุดตาสุดๆก็เห็นจะเป็นภาคจ่ายไฟค่ะซึ่งกินพื้นที่กว่า 60% ของแผงวงจรโดดเด่นด้วยชุดขดลวดขนาดใหญ่บนแกนเทอรอยด์ที่มีมากถึง4ชุดที่ควบคุมความแม่นยำในการจ่ายกระแสไฟเลี้ยงวงจรด้วย MOSFET ล้วนๆส่วนในภาคของ crossover นั้นก็จะเลือกใช้แบบ capacitor ในแบบของไมล่าอันมีจุดเด่นในเรื่องของความเพี้ยนต่ำเกือบทั้งหมดก่อนจะส่งต่อในภาคขยายหลักที่มีขดลวดขนาดไม่ใหญ่นักแต่เน้นในเรื่องของการพันหลายทบอย่างละเอียดบนแกนเทอรอยด์อีก2ชุดสำหรับควบคุมความสมบูรณ์ของความถี่ยานต่ำอย่างแท้จริงก่อนจะทำการขยายพละกำลังอย่างเต็มที่ด้วย power MOSFET ค่ะ ม
มาถึงการตอบสนองความถี่กันบ้างค่ะจากการทดสอบ Low Pass Crossover ของ MX-2500D ตัวนี้พบว่ามีการตอบสนองความถี่อยู่ในระดับที่น่าพอใจ 25.2 ถึง 293.4 เฮิรตซ์กว้างเพียงพอแล้วสำหรับจะเลือกจูนเสียงเบสได้อย่างตรงสไตล์โดยมีประสิทธิภาพการทำงานของ Subsonic Filter อยู่ในช่วง 14.14 ถึง 50.4 เฮิรตซ์ส่วนใครที่ต้องการพลังเบสแบบกระหึ่มเต็มพิกัดเราพบว่า MX-2500D บูทเบสสูงสุด 9 เดซิเบลได้ลูกเบสอย่างชัดเจนในช่วง 22.45 ถึง 71.27 เฮิรตซ์โดยมีจุดพีคเต็มที่ 53.39 เฮิรตซ์ค่ะเรียกว่าหนักแน่นเกินห้ามใจกันเลยค่ะรู้จักใบหน้าค่าตากันไปแล้วนะคะกับ Maxma Mx-2500D ใครที่ชื่นชอบความสามารถของเขาหรือว่ารวมไปถึงรูปลักษณ์หน้าตาอันแสนหล่อเหลาทั้งภายในแล้วก็ภายนอกแล้วก็อย่าลืมแล้วกันนะคะคุณสามารถที่จะเข้ามาอัปเดตหรือว่าเลือกไอเทมได้เลยผ่านทางเว็บไซต์ www.audiomedianet หรือว่าทางรายการของเรานะคะคุณก็สามารถที่จะเสนอข้อคิดเห็นหรือว่าติชมหรือว่าใครคิดถึงช่อเอื้องนะคะก็สามารถเขียนเข้ามาได้เช่นเดียวกันที่อยู่ขึ้นให้เรานะจ๊ะด้านล่างเผื่อว่าคิดถึงกันวันนี้เห็นทีช่อเอื้องจะต้องไปแล้วนะคะเจอกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีค่ะ